อูฐปรับตัวในทะเลทรายได้อย่างไร อูฐมีความสามารถในการเก็บน้ำในร่างกายได้นาน ทำให้ทนกับความแห้งแล้งของทะเลทรายได้ ยังสามารถปิดจมูกและขนตายาวช่วยกันทรายอีกด้วยโหนกของอูฐเก็บไขมัน ช่วยให้มันมีพลังงานในเวลาที่หาอาหารได้น้อย อูฐสามารถเดินทางไกลในทะเลทรายได้ โดยเฉลี่ยถึง 40 กิโลเมตรต่อวัน ทำให้มันเหมาะกับการเป็นพาหนะในทะเลทรายมาหลายพันปี นิสัยสงบและอ่อนโยนของมัน ทำให้ผู้คนใช้เป็นสัตว์พาหนะและเลี้ยงดูได้ง่าย อย่าลืมกดติดตามหากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้